วันนี้ผมจะพาไปชม X-Loop 550L ภายใน1นาทีวิ่งไฟฟ้าลากได้ 3,000 ปอนด์ตะแกรงหน้าแข็งแรงทนทานรับน้ำหนักได้ 77 ปอนด์จอแสดงผลสามารถแสดงผลได้ 25 ฟังก์ชันสลับสวิตช์ควบคุมทำงานได้แค่ปลายนิ้วสัมผัสสลับคันเร่งพร้อมทั้งการปรับเปลี่ยนโหมดได้ทั้งขับเคลื่อน2ล้อขับเคลื่อน4ล้อและดิฟล็อกเกียร์ CVT ใช้งานง่ายมีทั้ง slow high ว่างถอยหลังและเกียร์จอดถังน้ำมันแบบปลอดภัยบรรจุน้ำมันได้ 25 ลิตรเบาะนั่งวัสดุโพลีนนุ่มสบายพร้อมพนักพิงหลังและที่จับไฟท้ายราวบาร์ยาวตลอดทั้งคันเห็นได้จากระยะไกลหัวบอลลากจูงขนาด 2 นิ้วสามารถลากจูงน้ำหนักในทางเรียบได้ 600 กิโลกรัมและทั้งหมดนี้คือ X-Loop 550L ภายใน1นาที